สวัสดีครับผู้ร่วมศึกษาธรรมทุกท่านวันนี้ด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากเบื้องบนสวรรค์บารมีธรรมพระบรรพจารย์ด้วยความเมตตาของรองธรรมาธิการด้วยความทุกข์ยากของผู้นำสายธรรมด้วยการส่งเสริมจากอาจารย์ชี้แนะทุกท่านขอขอบคุณผู้แนะนำรับรองที่นำพาผู้น้อยเข้าสู่ประตูธรรมสำนึกบุญคุณบรรพชนคุณพ่อคุณแม่ที่ให้กายสังขารวันนี้ได้พึ่งรัศมีธรรมจากผู้ร่วมศึกษาธรรมทุกท่านครับก็ห่างหายกันไปหลายวันนะครับครับวันนี้ก็มีโอกาสได้มาร่วมศึกษาธรรมกันวันนี้ก็ตรงกับวันที่30สิงหาคมพุทธศักราช2554วันนี้ที่ปัตตานีนะครับตอนเช้าก็อากาศดีครับนะฮะก็เมื่อวานนี้ฝนก็ตกมากมายนะครับเช้านี้ก็มีครึ้มๆนิดหน่อยนะครับแต่บรรยากาศก็ดีและเป็นวันสำคัญของชาวมุสลิมก็คือเป็นวันฮาริลายอนะครับซึ่งวันเป็นวันที่ออกบวชหมายถึงว่าหลังจากที่มีการบวชมาแล้ว1 เดือนนะครับอันนี้ก็วันนี้ก็เป็นการจบสิ้นนะครับในทางศาสนาอิสลามนะฮะก็มีการฉลองกันมีการสวดมนต์นะฮะสวดคัมภีร์ต่างๆนะครับในทางศาสนากันนะครับวันนี้สิ่งที่เราจะหยิบยกกันมาร่วมศึกษาธรรมกันนะครับก็คือหัวข้อที่ว่าไม่รู้หนังสือจะบรรลุธรรมได้ไหมหัวข้อนี้นะครับเป็นหัวข้อที่หลายๆคนเมื่อได้ฟังแล้วก็อาจจะแปลกใจหรืออาจจะคิดชงนใจว่าจะเป็นไปได้หรือว่าการที่เราไม่รู้หนังสือแล้วเราจะศึกษาพระธรรมคัมภีร์คำสอนต่างๆอย่างไรนะครับเราจะบำเพ็ญบรรลุธรรมได้อย่างไรหรือในเมื่อเราไม่รู้หลักธรรมคำสอนใดๆเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะต้องทำความเข้าใจให้ดีนะครับว่าการศึกษาวิถีอนุตตรธรรมหรือการบำเพ็ญวิถีอนุตตรธรรมนั้นเป้าหมายนะครับไม่ได้อยู่ที่กายสังขารเป้าหมายก็คืออยู่ที่จิตญาณล้วนๆครับวันนี้เหตุผลที่วิถีอนุตตรธรรมจุติลงสู่ครัวเรือนนั้นก็เพราะว่านะครับการเวลาของโลกคับขันแล้วภัยพิบัติซึ่งเป็นภัยพิบัติครั้งยิ่งใหญ่และครั้งสุดท้ายกำลังจะลงสู่โลกครับหลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนยุคเข้าสู่ยุคของพระศรีอริยเมตไตรเป็นพระพุทธเจ้าองค์สุดท้ายนะครับที่จะมาปกครองธรรมการต่อไปหลังจากที่ภัยพิบัติผ่านพ้นไปแล้ววันนี้วิถีอนุตตรธรรมจุติเข้าสู่ครัวเรือนนะครับมาเป็นระยะเวลากว่า100 ปีแล้วนะครับตั้งแต่ในสมัยพระบรรพจารย์ลู่จงอีนะครับเข้าสู่พระธรรมจารย์กงฉังและพระธรรมจารย์จือซี่นะครับซึ่งเป็นพระธรรมจารย์รุ่นสุดท้ายนะครับรุ่นที่18ของประเทศจีนนะฮะจะไม่มีรุ่นที่19หรือไม่มีพระบรรพจารย์รุ่นที่3ของธรรมการยุคขาวปลายกลับนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะการที่เราจะศึกษาธรรมะให้เกิดความเข้าใจอย่างท่องแท้นั้นมิได้หมายถึงว่าเราจะต้องรู้หลักธรรมคำสอนต่างๆที่พระศาสดาอริยเจ้านะครับต่างๆทั้งหลายทั้งปวงที่ได้ทรงเทศนาธรรมมาเลยไม่จำเป็นนะครับไม่ได้จำเป็นว่าผู้ที่บรรลุนั้นจะต้องรู้คัมภีร์คำสอนต่างๆเหล่านั้นถึงจะบรรลุได้คราวนี้การที่เราศึกษาคัมภีร์คำสอนต่างๆทั้งหลายเนี่ยเพื่ออะไรก็เพื่อที่จะให้เรารู้ถึงวิธีการรู้ถึงตำแหน่งรู้ถึงประตูว่าเราจะเข้าไปหาสู่จิตญาณเดิมของเราได้อย่างไรนี่คือประเด็นสำคัญที่สุด แต่ด้วยการศึกษาธรรมต่างๆมากมายนั้น
นะฮะมันทำให้เราเกิดความสับสนเกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเข้าใจผิดต่อหลักธรรมคำสอนอย่างแท้จริงอันนี้มีมากมายนะครับมากมายเหลือเกินนะฮะเพราะฉะนั้นมีคำกล่าวว่าผู้บำเพ็ญนั้นมีมากเหมือนขนวัวแต่ผู้ที่ปฏิบัติจริงหรือบรรลุจริงนั้นมีแค่เขาวัวครับซึ่งมันน้อยเหลือเกินอันนี้เป็นคำพูดที่มีการพูดกันส่งต่อกันมาอย่างยาวนานเราก็ไม่รู้เหตุที่มาว่ามาจากใครที่ไหนเมื่อไรอย่างไรนะฮะอันนี้เราจะได้ยินเสมอนะครับแล้วเราจะอยู่ในกลุ่มไหนล่ะครับกลุ่มที่เป็นขนวัวหรือกลุ่มที่เป็นเขาวัวแน่นอนนะครับเราจะค้นหากลุ่มที่อยู่ในกลุ่มที่เป็นเขาวัวนั้นคงจะยากมันก็เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรนะครับยิ่งยากไปกว่านั้นอีกอันนี้คือคำเปรียบเทียบคำเปรียบเปรยนะครับเพราะนั้นเป้าหมายจริงๆนั้นเพื่ออะไรนะครับวิถีอนุตตรธรรมถ่ายทอดแค่ไตรรัตน์3ประการเท่านั้นนะครับนอกเหนือจากนั้นสิ่งที่เราได้ร่วมศึกษากันบำเพ็ญการปฏิบัติกันนั้นล้วนเป็นคัมภีร์คำสอนล้วนเป็นพระโอวาทของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นคือเรียกว่าเป็นคำสั่งสอนที่เรียกว่าศาสนาทั้งสิ้นวิถีอนุตตรธรรมนั้นถ่ายทอดให้รู้ถึงจุดสถิตของจิตญาณที่ตั้งอยู่บนกายสังขารนี้เป็นตำแหน่งที่พุทธจิตธรรมญาณของเราตั้งมั่นอยู่ที่ตรงจุดนั้นจุดนี้เป็นศูนย์กลางของกายสังขารและเป็นศูนย์รวมระหว่างกายกับจิตพูดง่ายๆมันเป็นศูนย์รวมของกายจิตทั้งเป็นศูนย์กลางของร่างกายและเป็นศูนย์กลางของจิตญาณจุดนี้จะเรียกว่านิพพานก็ได้จะเรียกว่าธรรมะก็ได้จะเรียกว่าหลักธรรมจะเรียกว่าพุทธจิตธรรมญาณจะเรียกว่าจิตจะเรียกว่าใจอย่างไรก็ตามที่เราจะเรียกชื่อมันสามารถที่จะใช้ได้หมดอยู่ที่ความเข้าใจอยู่ที่ความรู้แจ้งของแต่ละคนในจุดนี้เป้าหมายประเด็นสำคัญที่สุดของวิถีอนุตตรธรรมก็เพื่อที่จะให้เราย้อนมองส่องตนกลับไปที่จุดนี้เพราะจุดนี้คือจุดกำเนิดของชีวิตจุดกำเนิดของชีวิตเนี่ยหมายถึงจุดกำเนิดของชีวิตที่เป็นชีวิตแห่งจิตญาณและเป็นจุดกำเนิดชีวิตที่เป็นร่างกายหรือกายสังขารนี้มันเป็นทั้งสองอย่างก็คือเป็นทั้งชีวิตที่มีรูปลักษณ์เป็นทั้งชีวิตที่ไร้รูปลักษณ์แต่ชีวิตที่แท้จริงนั้นก็คือชีวิตที่ไร้รูปลักษณ์เป็นชีวิตที่ไม่มีการเกิดไม่มีการตายพูดง่ายๆไม่มีการเกิดไม่มีการดับแต่ชีวิตที่แท้จริงนั้นจิตญาณเดิมของเรานั้นสภาวะธรรมเดิมของเรานั้นเป็นสภาวะที่ครอบคลุมสรรพสิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงครอบคลุมลักษณะต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างล้วนอยู่ภายในจุดนี้ทั้งสิ้นเพราะนั้นปัญหาที่เราจะเข้าถึงพุทธจิตธรรมญาณของเรานั้นก็เพื่อที่จะให้รู้แจ้งในจิตเดิมแท้ก็โดยอาศัยจุดชี้จากพระวิสุทธิอาจารย์ก็คือจุดญาณทวารนี้เท่านั้นครับที่จะนำพาเรากลับคืนสู่สภาวะเดิมได้เพราะฉะนั้นคัมภีร์คำสอนต่างๆทั้งหลายทั้งปวงนั้นที่มีอยู่ในโลกนี้นั้น
ล้วนบอกให้เราค้นหาจุดนี้ให้พบล้วนบอกว่าการที่จะกลับคืนสู่จิตญาณเดิมของเรานั้นจะต้องได้รับการเปิดประตูรู้ถึงประตูนี้นะแล้วก็เข้าไปหานะฮะสภาวะเดิมแท้นั้นโดยผ่านทางประตูนี้เท่านั้นครับอันนี้คือสิ่งที่อริยเจ้าทั้งหลายทรงได้ยืนยันมาแล้วซึ่งอยู่ในคัมภีร์ต่างๆทั้งหลายทั้งปวงนะครับซึ่งมันเป็นจุดเดียวกันเป็นหนึ่งเดียวกันนะไม่มีสองครับไม่ว่าจะศาสนาใดนะครับนะพระศาสดาองค์ใดอริยเจ้าในศาสนาใดๆผู้ที่บรรลุธรรมไปแล้วหรือเข้าถึงสภาวะจิตเดิมทั้งสิ้นนั้นล้วนอาศัยประตูนี้ทั้งสิ้นเพราะนั้นคนที่ไม่รู้หนังสือแต่เขาได้รู้ถึงจิตญาณของเขาได้รู้ถึงประตูที่จะนำพาเขากลับคืนสู่สภาวะเดิมนั้นนั่นก็คือประเด็นสำคัญเพราะนั้นเมื่อได้รู้หนึ่งจุดชี้จากพระวิสุทธิอาจารย์แล้วเหมือนกับเราได้รู้ถึงคัมภีร์ทั้งหลายทั้งปวงที่มีอยู่ในโลกนี้ทั้งหมดสิ้นแล้วว่าค้นหาประตูของจิตญาณให้พบวันนี้เรารู้ตำแหน่งแล้วแต่หลายๆคนเมื่อรู้ตำแหน่งแล้วยังไม่รู้วิธีการที่จะเข้าไปหานะครับจิตญาณของตนเองมีมากมายเหลือเกินนะครับบำเพ็ญมาเป็น10 20 30 ปีก็ไม่เคยที่จะย้อนกลับเข้าไปหาจุดนี้เลยส่วนใหญ่แล้วมีแต่จะนำพาจิตใจของตัวเองนั้นออกไปค้นหาภายนอกทั้งสิ้นอันนี้คือสิ่งที่มันเป็นจริงอยู่ทุกวันนี้หากมีใครมาพูดถึงเรื่องจิตญาณบอกว่าให้ยึดตรงจุดญาณทวารนี้แล้วสามารถที่จะเข้าถึงจิตพุทธะของตนได้คนส่วนใหญ่มักจะบอกว่าอันนี้ยึดติดแล้วอันนี้ยึดติดแล้วครับนี่คือความไม่เข้าใจคือคิดว่าการที่จะเป็นพุทธอริยเจ้าทั้งหลายได้นั้นจะต้องไม่ยึดติดถามว่าวันนี้เราบำเพ็ญให้แจ้งก่อนหรือไม่ยึดติดก่อนแล้วถึงค่อยแจ้งทีหลังเราจะต้องทำความเข้าใจให้ดีนะครับมิฉะนั้นแล้วเราจะหลงประเด็นคำพูดที่บอกว่าไม่ยึดติดมันเป็นแค่ความคิดที่ปรุงแต่งว่าไม่ยึดติดมันไม่ใช่เป็นการแจ้งรู้จริงๆความหมายจริงๆนั้นมันไม่สามารถอธิบายได้บอกว่าไม่ยึดติดหรือต้องยึดติดแต่ประเด็นสำคัญวันนี้เรากำลังบำเพ็ญธรรมอยู่เรายังไม่รู้แจ้งหากเราไม่ยึดหนทางสายกลางนี้หากเราไม่เดินตามเส้นทางที่อริยะได้ชี้ไว้ให้นี้แล้วเราจะพบจิตญาณเดิมของเราได้อย่างไรหลายคนบอกว่าก็รู้แล้วนี่ว่ามันอยู่ตรงจุดนั้นนั่นคือแค่ความคิดนั่นคือแค่สัญญาความจำที่บอกให้รู้ว่าตำแหน่งของญาณทวารอยู่ตรงจุดนั้นเท่านั้นครับมันเป็นแค่สัญญาความจำมันยังไม่ใช่ความรู้สึกอันแท้จริงเพราะนั้นคนที่บำเพ็ญที่บรรลุธรรมมีมากมายเหลือเกินที่ไม่รู้หนังสือยกตัวอย่างพระพุทธเจ้าของเราก็ไม่รู้หนังสือครับเพราะว่าในสมัยพุทธกาลนั้นที่ผู้น้อยได้ศึกษามานั้นยังไม่มีตัวหนังสือครับและยังมีอีกหลายท่าน
หลายพระองค์ที่ไม่รู้หนังสือและก็บรรลุธรรมเป็นอริยเจ้าเป็นพระพุทธเป็นพระโพธิสัตว์เดินดินอย่างเช่นพระธรรมจารย์รุ่นที่6ก็คือพระธรรมจารย์เว่ยหลางอันนี้ก็ท่านก็ไม่รู้หนังสือครับพระธรรมจารย์ลู่จงอีเป็นพระธรรมจารย์รุ่นที่17หรือธรรมจารย์องค์แรกของปฐมธรรมจารย์ของยุคขาวปลายกับนี้พระองค์ก็ไม่รู้หนังสือครับและที่ชัดเจนที่สุดก็คือนักธรรมอาวุโสในสายของฟาอีเหอซ่านนั่นก็คือท่านเต๋อหุยผู่ซ่าท่านก็ไม่รู้หนังสือครับแต่ท่านก็บรรลุธรรมเป็นพระโพธิสัตว์เดินดินครับเพราะฉะนั้นวันนี้การบำเพ็ญธรรมประเด็นสำคัญไม่ได้อยู่ที่กายสังขารวันนี้เราลงแรงที่กายสังขารมากเท่าไหร่แต่ถ้าเราไม่ลงแรงที่จิตญาณของเราแล้วก็ไม่มีทางครับที่เราจะบรรลุธรรมได้เพราะสิ่งที่ทำนั้นก็แค่เป็นความดีเท่านั้นต่อให้เราทำความดีมากมายขนาดไหนนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ย้อนมองส่องตนกลับไปสู่ที่จิตญาณอย่างแท้จริงสิ่งที่ทำก็เปล่าประโยชน์สิ่งที่ทำก็เหนื่อยเปล่าๆนะครับคำพูดนี้ไม่ใช่เป็นของผู้น้อยนะครับแต่อริยเจ้าได้ตรัสไว้ว่าหากเราไม่ได้ลงแรงที่จิตญาณแล้วก็สิ่งที่ทำไปมากมายนั้นสูญเปล่าครับเหนื่อยเปล่าครับมันไม่ได้ช่วยหรือทำให้จิตญาณของเราสว่างไสวเลยแค่เป็นการสร้างความดีแค่เป็นบุญที่สามารถจะไปชดใช้หนี้เวรกรรมทำให้หนี้เวรกรรมต่างๆทั้งหลายนั้นเบาบางลงได้ครับแต่ไม่ได้ทำให้จิตญาณของเราสว่างไสวเลยประเด็นสำคัญวันนี้เราจะต้องย้อนมองส่องตนสำนึกรู้ไปที่จุดญาณทวารเพราะจุดนั้นคือจิตญาณของเราคือตัวตนที่แท้จริงของเราอาศัยจิตญาณเดิมนั้นเป็นประธานสิ่งที่แสดงออกมาสิ่งที่กระทำออกมานั้นก็คือคุณค่าแห่งธรรมอันแท้จริงหรือที่เรียกว่าคุณธรรมมันจะหลั่งไหลออกมาอย่างโดยธรรมชาติอย่างสอดคล้องต่อหลักสัจธรรมต่างๆทั้งหลายทั้งปวงถึงแม้คนคนนั้นจะไม่รู้เลยว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่นั้นจะเรียกว่าคุณธรรมที่เรียกว่าเมตตากตัญญูหรือคุณธรรมใดๆก็ตามมันไม่ได้หมายถึงว่าสิ่งที่คุณกระทำนั้นคุณจะต้องรู้ว่ามันเรียกชื่อว่าอะไรไม่จำเป็นครับมันสำคัญอยู่ที่ว่าวันนี้เราได้ใช้จิตเดิมแท้ของเราเป็นประธานในการดำเนินชีวิตไหมเท่านั้นแหละครับนั่นคือประเด็นสำคัญส่วนเราจะรู้หลักธรรมคำสอนคัมภีร์หัวข้อธรรมอะไรต่างๆหรือไม่อย่างไรมันเป็นประเด็นรองครับรู้หรือไม่รู้ไม่สำคัญครับสำคัญที่ว่าวันนี้เราได้ย้อนมองส่องตนเราได้รู้ถึงจิตญาณของเราหรือยังเราได้กำหนดจิตของเราลงตรงจุดนั้นอยู่เสมอหรือไม่จนเราได้สำนึกรู้อยู่เสมอทุกขณะจิตนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องกระทำนั่นคือสิ่งที่ผู้บำเพ็ญทั้งหลายทั้งปวงจะต้องบำเพ็ญปฏิบัตินี่แหละคือประเด็นสำคัญของวิธีอนุตตรธรรมแต่ผู้บำเพ็ญมากมายกลับไปหลงติดอยู่กับภายนอกจนลืมไปว่าปัจจัยสำคัญที่วิถีอนุตตรธรรมลงโปรดเข้าสู่ครัวเรือนนั้นเพื่ออะไร
เราจะต้องเร่งรีบแล้วทำความเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญที่สุดวันนี้เราไม่ใช่แค่คิดว่าจิตญาณของเราอยู่ที่นั่นนะฮะเราจะต้องรู้สึกให้ได้โดยผ่านกายสังขารนี้เข้าไปครับนะฮะเพราะญาณทวารก็คือพระพุทธนะเป็นไตรลักษณ์ดวงที่หนึ่งที่บอกตำแหน่งที่กายสังขารนี้เพราะนั้นการรู้สึกนะหรืออาศัยเวทนานี้ไปสัมผัสรู้ที่กายสังขารที่จุดนี้ครับเมื่อเราสามารถรู้สึกนั่นจึงเรียกว่าสติตัวนี้เป็นสติที่เรียกว่ารู้ทั้งกายและรู้ทั้งจิตเพราะว่าจุดนั้นมันเป็นศูนย์รวมระหว่างกายและจิตนะฮะเพราะนั้นหากวันนี้เรามันที่จะย้อนมองส่องตนนะครับมันที่จะกำหนดจิตมันที่จะสำรวมจิตกลับไปที่จุดนี้เสมอไม่ว่าเราจะยืนเดินนั่งนอนนะหรือทำอะไรก็ตามนะฮะมันจะค่อยๆสำนึกรู้ทีละนิดเมื่อเราได้สำนึกรู้ได้สัมผัสรู้ตรงจุดนั้นแล้วมีสติรู้ตั้งมั่นแล้วครั้งแรกเป็นสิ่งสำคัญเพราะถ้าเราไม่รู้ว่าครั้งแรกเนี่ยไอ้ที่เราสัมผัสรู้เนี่ยมันรู้สึกอย่างไรเราก็จะไม่เข้าใจนะครับแต่เมื่อเราได้รู้สักครั้งแล้วสิ่งสำคัญพิสูจน์มันครับอยู่กับมันบ่อยๆนะฮะสัมผัสรู้อยู่ตรงจุดนั้นบ่อยๆเราก็จะสัมผัสถึงความแยบหยุ่นของสภาวะธรรมเราก็จะค่อยๆมองเห็นถึงความเป็นจริงทั้งหลายทั้งปวงโดยที่เราอาจจะไม่ต้องรู้ถึงคัมภีร์คำสอนใดๆเลยแต่เมื่อเรารู้เราเข้าใจตรงนี้แล้วเราไปอ่านคัมภีร์คำสอนหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งแล้วเราก็จะเข้าใจความหมายในหัวข้อธรรมต่างๆเหล่านั้นได้เองครับตรงนี้แหละครับที่เขาเรียกว่าการรู้ครับไม่ใช่ความรู้ที่ได้จากการอ่านจากการฟังนะฮะเพราะฉะนั้นการรู้ตรงนี้มันก่อเกิดจากการที่เราภาคเพียรพยายามที่จะย้อนมองส่องตนสำนึกรู้ตรงจุดนี้ต่างหากครับนะฮะเพราะฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงที่อริยเจ้าได้ทรงเทศนาธรรมนะฮะผู้คนบำเพ็ญธรรมต่างๆทั้งหลายทั้งปวงที่พยายามอธิบายที่พยายามที่จะพูดบอกว่านะเพื่อที่จะทำยังไงให้เราบรรลุธรรมนั้นเป้าหมายก็เพื่อทำยังไงให้เรากลับไปสู่จุดนี้รู้สำนึกที่จุดนี้นี่คือประเด็นสำคัญครับวันนี้ก็ร่วมศึกษากันมาพอสมควรนะครับก็ขอร่วมศึกษาเพียงเท่านี้หวังว่าผู้ร่วมศึกษาทุกท่านค่อยๆพิจารณาค่อยๆที่ปฏิบัติค่อยๆที่จะย้อนมองส่องตนโดยอาศัยพุทธระเบียบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการกราบพระไม่ว่าจะเป็นการทานข้าวเวลาจีไม่ฉีไม่ว่าเวลาเราจะเจอใครสวัสดีต้องน้อมจิตกลับมาที่จุดนั้นฝึกอย่างนี้เสมอแล้วก็จะค่อยๆเป็นธรรมชาติครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ได้ร่วมศึกษากันสวัสดีครับ